ทะเลาะกันมาเยอะมากในประมาณ3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเช็ดแม่กูต้องนั่งลบคอมเมนต์คนแม่งทะเลาะกันในกลุ่มไอ้บวงไอ้เชี่ยประเด็นที่ไม่รู้ว่าประเด็นใหญ่มันคืออะไรพี่บวงมีทำเรื่องนี้ไปแล้วแบบละเอียดพี่บวงได้ดูจากทุกฝ่ายแล้วผมไม่ได้ดูผมเอาเวลาเนี่ยไปลงกับ Clash of Skill หมดแล้วผมก็มานั่งดูอ่านคอมเมนต์บ้างผมอยากให้พี่บวงเกริ่นให้กับคนที่ไม่เข้าใจก่อนไอ้ประเด็นที่โอฮาน่าตีกับจันเลสเนี่ยเอาสั้นๆว่าประเด็นมันอยู่ตรงไหนแล้วทำไมมันถึงดังขนาดนี้ทำไมคนมาถึงคุยกันเยอะขนาดนี้มันมีเนื้อหาอะไรที่มันเป็นใจความสำคัญที่คนมันเถียงกันขนาดนี้พี่บวงเชิญคือถ้าถามว่าทำไมประเด็นนี้มันถึงใหญ่ขึ้นมาผมก็ต้องตอบตามตรงแบบไม่เข้าข้างใครนะนี่ย้ำว่าไม่เข้าข้างใครแต่ตอบตามแฟกต์ก็คือเพราะว่ามีการโต้ตอบจากทางฝั่งของคุณอาร์มโอฮาน่าเพราะว่าไอคลิปในประเด็นเนี่ยมันคือคลิปล่าสุดของช่องจันเลสรีมาสเตอร์ใช่ปะคือจันเลสเนี่ยเขาพูดถึงประเด็นของการใช้ AI ในสื่อปัจจุบันในหลายๆช่องทางโซเชียลมีเดียพูดถึงหลายอย่างเลยไม่ได้พูดถึงแค่โอฮาน่าอย่างเดียวโอฮาน่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเป็นส่วนเล็กด้วยซ้ำแล้วเวลามันก็ผ่านไปคือคลิปมันประมาณ3 อาทิตย์แล้วไอตอนแรกคนมันก็พูดมันก็ดูกันเยอะแต่มันไม่มีใครไปเจาะจงโอฮาน่านึกออกใช่ไหมคนมันจะไปพูดถึงแบบอิชิตันขวดใหญ่ฝึกงานที่อิชิตันอะไรว่าไปนู่นนี่นั่นแล้วผมไม่รู้ว่าเรื่องไปเข้าหูทางฝั่งโอฮาน่าได้ยังไงผมไม่รู้ว่าทางฝั่งโอฮาน่าดูเองหรือมีคนมาพูดแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณอาร์มโอฮาน่าเนี่ยเขาก็ไปไลฟ์ใน TikTok แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องนี้พูดประมาณว่าแบบเนี่ยทำไมมีช่องมาพูดถึงเราแบบนี้แล้วก็เลยชี้แจงประเด็นว่าบอร์ดเกมของเราเนี่ยใช้ AI หรือไม่ใช้ AI ยังไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็พูดถึงกระบวนการทำงานแต่ประเด็นก็คือผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูคลิปเองแต่ว่ามีคนมาพูดให้เขาฟังแล้วเขาก็เลยมารีแอคแล้วพอไม่ได้ดูคลิปแล้วมารีแอคเนี่ยมันเลยไม่ได้พูดตรงประเด็นกันเรื่องที่จันเลสพูดในคลิปมันเรื่องหนึ่งเรื่องที่อาร์มโอฮาน่ามารีแอคมันอีกเรื่องหนึ่งคนที่ดูคลิปมันก็เลยงงไงว่าแบบเฮ้ยคุณมาตอบโต้เข้าใจแต่คุณไม่ได้ไปดูคลิปเลยนี่หว่าคุณมาตอบโต้อะไรวะเนี่ยนึกออกใช่ไหมเข้าใจแล้วมันก็มีอีกโพสต์หนึ่งของจันเลสใน Facebook อาร์มโอฮาน่าเขาก็ไปพิมพ์เลยเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยมีอะไรไม่ต้องแซะหรอกไม่อยากทำคลิปแซะกันไปแซะกันมาคุยกันตรงๆเลยดีกว่าจันเลสก็เลยใช้ Facebook ส่วนตัวทักไปแต่ Facebook ส่วนตัวของจันเลสไม่มีหน้าจันเลสโปรไฟล์เป็นมีมเฉินหลงแล้วชื่อว่าแพทริกส้มตำปูปลาร้าเขาก็เลยบอกว่ามึงเอาอาร์มเขาเลยบอกมึงเอาอะไรมาคุยกับกูเนี่ยอย่างงี้กูไม่คุยกับมึงละไม่มีตัวตนอะไรแบบนี้แล้วเขาก็มาทำคลิปขอโทษที่ไม่ขอโทษเกซึโนวะอีกคลิปหนึ่งก็คือในคลิปตอนแรกเขาบอกเขาขอโทษแล้วตอนจบคลิปเขาบอกเขาขอโทษแฟนคลับแต่กูไม่ได้ขอโทษมึงหมายถึงจันเลสแล้วก็บอกว่าจะไม่คุยเรื่องนี้แล้วบอกว่าจะไปต่างประเทศแล้วก็หายไปมันก็เลยเป็นดราม่าเลยทีนี้เพราะมันแบบสรุปมึงขอโทษหรือมึงไม่ขอโทษแล้วประเด็นมันก็ไม่ตรงกันด้วยมันก็ตีกันไปตีกันมาคุยกันคนละภาษามันเริ่มจากเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์งานแต่ว่าใช่แล้วตัวหัวคุยกันไม่ได้ด้วยดีเรียกว่าคุยกันด้วยการแซะแล้วมันไปปลุกอารมณ์โมโหของคนที่ติดตามของทั้งสองฝ่ายแล้วทั้งสองฝ่ายก็มาตีกันอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมประมาณนั้นคร่าวๆประมาณนั้นคือมันมีการไม่พอใจของหัวฝ่ายหนึ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งไปพูดถึงผลงานไปพูดถึงการทำงานของคนในครอบครัวแล้วพอมันมีปัญหาปุ๊บแบบด้อมมันก็ตีกันแล้วมันก็มาใช้แพลตฟอร์มบิ๊กบวงเนี่ยตีกันเลยเชี่ยด่ากันเป็นร้อยกูตื่นขึ้นมากูเห็นทุกที่คือพอสงครามมันเกิดขึ้นมันก็ไปทุกที่เช็ดมาแม่งในคลิปนู้นคลิปนี้นู่นนี่นั่นมันไปหมดความรู้สึกส่วนตัวของพี่บวงเหตุการณ์นี้เนี่ยติชมจันเลสกับอาร์มฮอน่าหน่อยว่าถ้าคุณไม่ทำแบบนี้อะไรที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเกิดเรื่องแบบนี้ก็ได้หรือปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวหัวเลยอยู่ที่แฟนคลับที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้หรือมันยังไงพี่บวงก็คืออันนี้ผมย้ำอีกครั้งนะผมมองแบบเป็นกลางนะคุณอาจจะมองว่าผมเลือกข้างอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่าผมไต่ตองมาแบบเป็นกลางแล้ว
ผมคิดว่าจานเลสอะติชมในฐานะผู้บริโภคแบบแฟร์นะ อ่า เขาก็ไม่ได้ด่าแบบเสียหายๆ ไม่ เขา หยาบ ติ คา ช ย มตามแบบสุจริตชน อ่า แต่ว่าทางฝั่งของอาร์มโอฮาน่าเนี่ย คือเขาไม่ได้ดูคลิปหรือเขาดูคลิปแล้วเขาแบบว่าอาจจะรับสารผิด มันมีความเป็นไปได้อยู่2อย่างเนี่ยแหละ ถ้าไปดูแบบคลิปที่เขาไลฟ์โต้ตอบอ่ะ อืม เขาไม่ได้เข้าใจว่าสิ่งที่จานเลสจะติมันคือเรื่องอะไร แล้วกลายเป็นว่าพอเขาเข้าใจผิดเนี่ย บวกกับเขาอาจจะมีอารมณ์โกรธ เพราะว่าเขามองว่าเป็นการไปโจมตีคน อ่า ที่เขาสนิท อ่า ไปโจมตีน้องไปโจมตีครอบครัวเนี่ย อ่า เขาก็เลยมาตอบโต้ด้วยอารมณ์ไง อ๋อ แล้วพอเป็นแบบนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันก็สไปรัลอ่ะ มันก็หมุนออกเคว้งคว้างไปทุกทิศทุกทางจากตรงนั้น อืม คือผมก็เลยมองว่าเนี่ยคือจุดเกิดของปัญหา ถ้าเขาเลือกที่จะตอบโต้แต่ตอบโต้ถูกจุด หรือเลือกที่จะไม่ตอบโต้เลย มันก็จบแล้ว เรื่องมันก็ไม่เกิด อืม อันนี้คือจุดเกิดของปัญหา แล้วที่คนบอกว่าในฝั่งของคุณอาร์มโฮน่าบอกว่าอ้าวแล้วมึงมาแซะทำไมอะมึงทำคอนเทนต์แซะคนอื่นทำไม อย่างนี้ได้อย่างนี้ ไม่ได้ เขา แซะนะ ถ้าจะให้พูดกันตามตรงอ่ะ อ่ะ ผมมองว่ามันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะคนเสพปะ อ้าว คืออย่างนี้ก่อนประเด็นน่ะ มันคือบอร์ดเกม อ่า แล้วบอร์ดเกมอ่ะเขาขายจนหมดไปแล้ว อ่า ถูกปะแต่ผมว่าอันเนี้ยมันสามารถวิจารณ์ได้ มันไม่เหมือนกับอาหารที่แบบว่า ถ้าคุณไม่ได้ไปกินเอง คุณไม่ได้ไปตักอาหารเข้าปากเคี้ยวแล้วกลืนเอง คุณจะไปวิจารณ์อาหารได้ยังไงว่าคุณต้องไปกินก่อน อืม แต่บอร์ดเกมอ่ะมันเป็นการขายภาพ มันเป็นการขายศิลปะ มันเป็นการขายกฎวิธีการเล่น มันเป็นการขายกติกา เพราะฉะนั้นน่ะ คือแค่คุณเห็นภาพอ่ะ คุณไม่ต้องเป็นเจ้าของภาพ มันก็มีสิทธิ์วิจารณ์ได้ถูกปะ อ่ะคุณก็วิจารณ์งาน พูด คน กัน อื่ แบ น บ ได้ หลักทั่วไป อ่า วิจารณ์งานว่าแบบเฮ้ยงานมันแบบมันแปลกๆเปล่าวะ อืม นึกออกใช่ไหม เข้าใจ ถ้าจะพูดกันแบบตามหลักสากลทั่วไป ผมว่าคนเรามันวิจารณ์ได้ อ่า ใช่ไหม ใช่ แล้วเขาก็วิจารณ์ตามข้อเท็จจริงว่าแบบเฮ้ยคุณปล่อยให้งานศิลปะแบบนี้มันออกมาได้ยังไง อืม นึกออกไหมเขาก็พูดตรงจุดนี้ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าผม เออ สมมติอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างอาร์มโฮน่านะเดี๋ยวคนแม่งชอบเข้าใจผิด ผมพยายามมองหลายๆมุม ผมเอาพูดแทนไงคือ เออ เขามองว่ามันไม่ใช่งานศิลปะมันเป็นแค่บอร์ดเกม ผมว่าทำบอร์ดเกมมาขายก็คุณภาพห่วยก็ห่วยไป แต่ว่าคนมันซื้ออ่ะ ในคลิปรีแอคอะเขาบอกว่าเขาเป็นคนรักงานศิลปะ คุณอาร์มโฮน่าบอกว่าเขารักงานศิลปะ เขา แล้ว เป็นคนเห็นคุณค่ากับงานศิลปะ แล้วคนที่เห็นคุณค่ากับงานศิลปะ จะใช้ AI เจนทำสินค้ามาขายได้ไหมหรือไม่ได้ ได้ ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของคุณอาร์มก็ทำได้ ที่เขาอยากจะทำแบบนี้ขายราคาเท่าไหร่เรื่องของเขา แต่ว่าในมุมของจันเลสเขาอยากจะวิจารณ์เขาก็วิจารณ์ได้มันประมาณนี้แยกกัน ใช่ อ่ะเข้าใจ ใช่ ตรงกันคือผมว่าคุณต้องมองให้ AI เนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือในการสร้างศิลปะ อย่างหนึ่ง อืม ปัจจุบันเนี่ยเอาคุยกันตรงปัจจุบันนะ อืม AI อ่ะมันไม่ต่างกับผู้กัน มันไม่ต่างกับสีน้ำมันไม่ต่างกับดินสอสี อืม ดินสอสีเนี่ย มันอยู่ในมือของเด็กป .2 อ่ะ มันก็วาดรูปออกมาได้แบบเด็กป .2 อ่า มันอยู่ในมือของแบบว่าศิลปินน่ะ มันก็วาดออกมาให้สวยได้ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องมือ อ่า มันเกี่ยวกับประสบการณ์ ความตั้งใจใช่ไหมอารมณ์ของศิลปิน อืม มันเหมือนกัน คือคุณจะพูดแค่ว่าเฮ้ยผมใช้ AI สร้างไม่ได้เหรอ คุณเข้าใจผิด คุณใช้ AI สร้างได้ แต่คุณใช้ AI สร้างแบบเด็กป .2 หรือคุณใช้ AI สร้างแบบศิลปิน ผมว่าตรงเนี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่คนเห็นจะสามารถวิจารณ์ได้ในระดับหนึ่ง อ่า ถูกปะ แบบว่ามีขอบเขตไม่หยาบคายไม่ได้แบบรุนแรง ใช่ ก็บอกเฮ้ยงานมันไม่สวยเลยนะกับราคาแค่นั้นเองจบประมาณนี้ ใช่ อ่า ผมว่ามันมีสิทธิ์นะ ที่จะพูดได้ อืม แล้วผมย้ำอีกครั้งคือจานเลสเนี่ยเขาอาจจะพูดแบบว่าใส่อารมณ์มันอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจานเลสจะมา โจมตี พูดแบบว่าให้มันกวนตีนอะไรอย่างเงี้ย อ่า อันนั้นผมให้นะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะแก่นมันก็คือการวิจารณ์แบบสุจริตชน
มันไม่ได้กะจะมาโจมตีมันไม่ได้กะจะมาทำให้เสียชื่อเสียงแก่นมันยังเหมือนเดิมคือเขาพูดตามจริงว่าแบบเฮ้ยงานมันไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าโอเคเออก็เลยกลายเป็นว่าการตอบโต้ของคุณอาร์มเนี่ยมันอาจจะใช้อารมณ์มากเกินไปแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องดราม่าที่คนแม่งตีกันมั่วทั่วไปหมดใช่ซึ่งก็มีการออกมาขอโทษอย่างที่บอกกันแหละแต่ว่ามันก็คือผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าในมุมหนึ่งอ่ะเขาก็คงจะคิดว่าเขาออกมาขอโทษแล้วแต่มันเป็นการขอโทษที่มันไม่ขอโทษอ่ะยังไงขอโทษไม่ขอโทษนี่ต้องคือยังไงก็คือตอนแรกเขาบอกเขาออกมาขอโทษนะต้องขอโทษจริงๆเขาพูดคลิปมันประมาณ5 นาทีแต่สุดท้ายมันไปจบตรงแบบว่าอีโก้เขายังอยู่ก็คือผมมาขอโทษแฟนคลับทุกคนนะครับแต่กูไม่ได้ขอโทษมึงจบแบบเนี้ยอยากเท่แบบออกแนวแบบเท่ๆแบบไปไงแต่กูยังไม่เสียเชิงประมาณนี้ก็คือการขอโทษแบบไม่ขอโทษไงโอเคเข้าใจขอโทษแบบไม่ขอโทษแบบกัตสึโนวะมันก็คือเนี่ยพอพูดแบบนี้มันก็เหมือนแบบเฮ้ยไอ้บวงมึงเลือกข้างแล้วมึงข้างจันเลสนี่หว่าบวงมึงสนิทกับจันเลสมึงอยู่ข้างจันเลสนี่ผมคิดว่าถ้าจันเลสออกมาขอโทษแบบนี้ผมก็บอกนะว่าเฮ้ยจันเลสขอโทษแบบนี้ไม่ได้ขอโทษนะถ้าจะให้พูดกันตรงๆผมว่าถ้าจันเลสทำแบบนั้นผมก็พูดแบบนี้นะหรือถ้าพี่บิ๊กทำผมก็ต้องบอกเฮ้ยพี่บิ๊กมึงขอโทษแบบนี้มันได้เหรอวะคนอื่นเขาฟังมันก็ไม่ได้นะเข้าใจใช่พี่บุ๋มผมว่าพี่บุ๋มแฟร์อันนี้ไม่ได้เข้าข้างแต่ว่าพี่บุ๋มก็เตือนเพื่อนจริงๆผมว่ามันเป็นการเตือนแล้วผมคิดว่าโดยเฉพาะว่าถ้าผมไม่ได้รู้จักกับอาร์มาก่อนผมไม่ได้สนิทกับเขามาก่อนผมคิดว่าไอ้แบบเนี้ยมันคือการเตือนกันกับคนที่ไม่รู้จักแบบนึงบอกว่าแบบเฮ้ยแบบนี้มันขอโทษเหรอวะมันไม่ได้ขอโทษนะมันก็ทำได้แค่นี้ป่ะวะก็ใช่อันนี้คือเรื่องของการสื่อสารของคนมีชื่อเสียง2 คนที่มันสไปรัลไปใช่ไหมทีนี้เราคุยประเด็นในนี้แต่ว่าเป็นประเด็นที่คนยังถกเถียงกันเพิ่มเติมเอาตัวของตัวคุณอาร์มกับจันเลสออกไปแล้วเรื่องของไองานศิลปะที่คนไม่ยังเถียงกันเอาให้พี่บวงฟันไปเลยผมไม่ได้บอกว่าพี่บวงถูกนะผมแค่มาถามความรู้สึกพี่บวงเฉยผมอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้สรุปแล้วเนี่ยงานศิลปะเนี่ยมันใช้ AI ได้ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันใช้ AI เนี่ยมันมีจิตวิญญาณไหมมันต้องกี่เปอร์เซ็นต์คือเป็นไงมี AI 1%มีจิตวิญญาณแต่ถ้าเกิดว่า 30% ไม่มีจิตวิญญาณนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะขีดเส้นกันยังไงพี่บวงเหมือนเดิมแหละมันถามแบบนี้ไม่ได้เหมือนพี่บิ๊กถามว่าเด็กป.2 ใช้ดินสอวาดเขียนน่ะมันเป็นงานศิลปะไหมมันมีจิตวิญญาณไหมกับศิลปินใช้ดินสอสีวาดรูปออกมาแม่งสวยเลยมันมีจิตวิญญาณไหมมันก็ตอบยากไงใครจะมาตัดสินน่ะเด็กมันก็มีความรู้ในระดับของมันน่ะแต่ถ้าตอบตามปุถุชนทั่วไปมันก็ตอบง่ายตัดง่ายว่าแบบเด็กมันจะไปรู้อะไรมันก็วาดแบบจากอะไรก็ไม่รู้แต่โอ้โหศิลปินมันวาดมาสวยเลยมันก็เหมือนกันคือคนที่แม่งไม่เคยใช้ AI มันให้มันเจนภาพสวยๆออกมาได้ไหมไม่ได้เจนภาพออกมาเนี่ยแม่งแสงถูกต้องตามหลักฟิสิกส์เปล่าวะนิ้วแม่งเกินเปล่าสรีระมันถูกไหมองค์ประกอบภาพมันเป็นยังไงถูกปะเจนออกมาแค่ว่าสวยไม่ได้สนใจเรื่องอื่นอันนี้มันก็สวยแหละแต่ว่าคนที่มันเจนมันรู้จักแก้มันรู้จักแบบว่าทฤษฎีภาพมันก็ทำได้สวยกว่าใช่ถูกไหมถูกหรือว่าแบบเจนออกมาเป็นหนังเนี่ยไปดูดิมันมีคนเจน AI 2 ประเภทเจนแบบโอ้โหคือเรื่องราวมันไม่ประติดประต่อเลยพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ภาพองค์ประกอบก็ไม่มีกับไอ้ประเภทที่ผมบอกมึงเจนออกมาแล้วแบบไอ้เชี่ยกูนึกว่า Star Wars ภาคใหม่มันมีไงเรื่องราวมันประติดประต่อมุมกล้องมันได้แสงมันได้ตัวละครมันเหมือนเป๊ะถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสู่ช่วงที่ AI มันเป็นเครื่องมือแล้วมันไม่ได้วัดที่ว่าไอ้เครื่องมือนี้มันใช้ได้ไม่ได้เครื่องมือนี้มันใช้ได้เราเห็นกันชัดเจนแล้วแต่มันวัดที่ว่าคนใช้เนี่ยมันใช้ได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนอย่างนี้ผมถามว่าคนที่แม่งใช้มีประสิทธิภาพมันเรียนรู้มาคุณไม่ให้ค่าไม่ให้เวลาเขาเหรอเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเขาไม่ใช่ศิลปินไอ้คำว่าศิลปะหรือคำว่าศิลปินเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือมันอยู่ที่ผลลัพธ์สุดท้ายที่มึงออกมาว่างานมึงสามารถคอนเน็กหรือว่าอินสปายผู้คนได้ไหมถ้ามันเข้าไปถึงใจผู้คนมันทำให้คนประทับใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นศิลปะได้ต่อให้มันจะสร้างมาจาก AI ไม่ว่าจะ 20% หรือ 60% อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมจากที่พี่บ่งพูด
ใช่ผมคิดว่ามันก็เป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะเมื่อก่อนเนี่ยคนชอบบอกว่าศิลปินหรือศิลปะเนี่ยมันไม่มีขอบเขตมันไม่มีข้อจำกัดไม่ใช่เหรอไอ้ก่อนที่ยุค AI จะมาผมเห็นคนชูเรื่องนี้กันเยอะมากเลยนะ อืม เอ้ยศิลปะมันไม่มีขอบเขตมึงจะมากำหนดศิลปะได้ยังไงพอ AI มาปุ๊บเฮ้ยมึงใช้ AI เหรอมึงไม่ใช่ศิลปินเว้ยมันไม่ใช่ศิลปะเว้ยไอ้ผมงงกับพวกคลั่งศิลปะมากเลยอะ ผมเข้าใจที่พี่หมูจะสื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยและในส่วนของคำว่าจิตวิญญาณเขาบอกว่าจิตวิญญาณมันต้องสร้างมาจากมือมนุษย์มึงมาใช้เครื่องมือที่มาช่วยมาทำอย่างเงี้ยมันขาดจิตวิญญาณของความพยายามอย่างนี้ได้ไหมเขาพูดอย่างนี้ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะอันนี้คือคุณก็ไม่ได้ให้ค่ากับคนที่พยายามที่จะเรียนรู้การใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพไปเดะ อืม คุณไม่ได้ให้ค่ากับแบบว่าพวกวิศวกรที่แม่งพวกโปรแกรมเมอร์ที่แม่งเขียน AI ขึ้นมาเดะ คุณคิดว่า AI มันมีมาอยู่แล้วเหรอคุณคิดว่า AI มันไม่ได้ใช้ความสามารถความรู้ประสบการณ์เวลาการลงแรงการแบบ sacrifice สิ่งต่างๆในชีวิตเหรอโอเคผมก็เห็นด้วยนะจากที่ผมพูดผมไม่ได้เป็นคนแบบคอยตามแล้วผมพยายามคิดตามแล้วผมก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนเรามันหาเรื่องที่จะเชื่อมต่อซึ่งกันและกันแล้วมันก็เชื่อมต่อกันผ่านผลงาน แล้วไม่ว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่มันจะไฮเทคขนาดไหนเมื่อมนุษย์มันใช้เทคนิคอะไรก็ตามแล้วมันสามารถทำให้อีกคนหนึ่งหรือให้อีกกลุ่มคนใหญ่ๆสามารถเสพผลงานเอาไปคิดต่อสามารถคอนเน็กกันในเรื่องราวได้ของเอาพุตงานมันจะเจนมากเจนน้อยมันไม่เกี่ยวผมว่ามันอยู่ที่ความสำเร็จในการเชื่อมต่อของมนุษย์อันนี้คือผมตีความในมุมของคำว่างานศิลปะหรืองานที่มันแบบว่าเป็นจิตวิญญาณคือผมมองเป็นส่วนนี้มากกว่าพี่วงอันนี้ผมตีอย่างนี้นี่ปัญญาอ่อนไหมพี่วงไม่นะผมว่ามันก็คงจะเป็นประมาณนั้นในยุคนี้อันนี้ผมต้องย้ำบ่อยๆว่าในยุคปัจจุบันที่เราอยู่กันนะเพราะผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้มุมมองนี้มันก็จะเปลี่ยนไปอย่างแบบโคโลคั่วเลยตอนนี้มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเข้าใจได้เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรจะต้องเข้าข้างมากก็เรียกว่าเราก็ติไปตามข้อเท็จจริงตามสถานการณ์ในเรื่องนี้ถูกไหมมีคนบอกว่าผมว่าอันนี้ผิดจุดไปนิดนึงนะผมว่าการสร้างภาพด้วย AI มันไม่ผิดแต่สร้างภาพด้วย AI แล้วไปลดทรงศิลปินจริงอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะผมเห็นคนส่วนใหญ่นี่เป็นคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นศิลปินแล้วก็ไปลดทรงคนเจนภาพด้วย AI ไม่ใช่เหรอก็มีทั้งสองมันมีด้วยเหรอคนที่เจนภาพด้วย AI แล้วก็ไปลดทรงศิลปินวาดมือก็มีในกลุ่มเราก็โพสต์ขึ้นมาโพสต์แบบเรสเบดให้บวกด่าใหญ่บอกว่าพวกงานกระจอกอะไรพวกนี้ก็มีมันก็มีด่ากันไม่ด่ากันมาสองฝั่งใช่ไหมล่ะก็คือกลายเป็นว่ามันมีสองฝั่งแต่คุณจะบอกว่าสนใจแค่ฝั่งเดียวเงี้ยนะไม่ใช่เด็กก็สนใจทั้งสองฝั่งนะแล้วมันเป็นเรื่องที่มันมีสาระในฝั่งไหนนะมันก็ปัญญาอ่อนทั้งสองฝั่งปะใช่อย่างนั้นใช่ผมว่าก็ควรจะทำงานของคุณไปไม่ต้องไปดูถูกวิธีการทำงานของคนอื่นประมาณนี้ก็คือจะบอกว่าเฮ้ยผมจะด่าว่าปัญญาอ่อนฝั่งเดียวไม่ได้ผมต้องด่าสองฝั่งใช่ไหมอ้าวถูกไหมนะนี่เราคุยเรื่องเดียวกันอยู่ปะเนี่ยงี้ผมเห็นด้วยก็คือมึงปัญญาอ่อนทั้งคู่ไอคนที่บอกว่าแบบกูเป็นศิลปินกูมีความเป็นศิลปะแต่มึงมานั่งสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้คือปัญญาอ่อนทั้งคู่โอเคผมให้เลยว่าเมื่อกี้ผมลำเอียงเนี่ยผมตีความใหม่ผมด่าใหม่คือใครที่มานั่งสนใจเรื่องพวกนี้เป็นจริงเป็นจังมึงปัญญาอ่อนทั้งคู่ถ้าเอาแบบว่าคำพูดของอาจารย์เฉลิมชัยก็คือแบบมึงมันกระจอกแค่นั้นผมว่าอันนี้ผมว่าชัดเจนชัดเจนไหมทางบ้านพี่บวงอยู่พระราม3นะใครไปหาตัวได้ถนนจันทร์ไปหาตัวได้ถ้าเดินมาถนนจันทร์แล้วเห็นแบบว่าป้าเดินไปเดินมาหน้าแบบนี้แล้วมีแท็กซี่ไม่รู้เรื่องแล้วมีแท็กซี่อยู่คันหนึ่งจอดอยู่แล้วบอกว่าพ่อหนุ่มไปเปล่าวันนี้พ่อหนุ่มบ้านหลังนั้นผมบอกให้ชัดเจนเรียบร้อยไหมเรื่องนี้เรื่องโอฮาน่ากับเรื่องจันเลสพี่บวงจะเติมอะไรไหมมันก็เป็นบทเรียนของทางฝั่งโอฮาน่าอีกบทเรียนนึงว่าแบบผมคิดว่าเขาก็น่าจะเรียนรู้จากเรื่องนี้แหละแล้วล่ะว่าไม่ควรรีแอคแบบนี้ที่ผมก็เห็นด้วยนะผมไปกดดูมาแล้วผมรู้สึกว่าก็สามารถคุยกันอยู่บนประเด็นได้ว่ามันผิดมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเป็นสิทธิ์ของใครอะไรยังไงไม่ใช่แบบว่าอะไรมาขึ้นอารมณ์ใส่กันผมคิดว่าอาจารย์เลนก็น่าจะพูดอยู่ในขอบเขตของเขาเขาก็ทำอย่างนี้มาตลอดแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่ามันหาเรื่องมากขนาดนั้นถ้าสักวันหนึ่ง
ผมจะโดนจันเลสติผมว่าก็เราก็คุยกันบนประเด็นมันก็แค่นั้นเองใช่ไหม ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนในสังคมมันจะเห็นไม่ตรงกันเว้ย ใช่ คื ใช่ อมันมีการพูดติมีการพูดวิจารณ์ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก อืม ถ้าสมมุติว่าเราเชื่อว่าทุกคนมันมีสิทธิ์เท่ากันอ่ะ ก็เขาก็มีสิทธิ์วิจารณ์เราก็มีสิทธิ์วิจารณ์เขาบนพื้นฐานของเหตุและผลและการเป็นปัญญาชนมันก็จบ อย่าหยาบคายมากอย่าแบบว่ากวนส้นตีนมากจนมันคุยกันไม่รู้เรื่องประมาณนี้ผมแค่ว่ามันแค่นี้มันก็อยู่ในขอบเขตแล้วใช่ไหม เออ โอเคงั้นพี่บวงติวิจารณ์งานนี้หน่อยฮะงานที่คนทั้งบ้านเขาทำมาให้พี่บวงเห็นยัง งานไหนอ่ะ การ์ดเกมบิ๊กบวง โห เป็นไง งานดีไหมศิลปะไหมอันนี้คนทางบ้าน ก็ดูดีนะ คนทางบ้านเขาเจนมาเขาบอกว่า ผมทำเกมการ์ดพี่บิ๊กบวง วิธีการเล่นคล้ายๆกับซาเลมผมไม่รู้ว่าอะไรคือซาเลมคือคุณต้องหาว่าใครเป็นชาวปลดในหมู่บ้านปลภาพตัวอย่างคอนเซปต์อาร์ตจาก AI 30%เป็นไง 30%เองเหรอ เขาเขียนไว้อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญผมตัดสินไม่ได้หรอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันเมคเซนส์นะ เพราะว่าดูจากรูปเนี่ย รูปพี่บิ๊กรูปผมรูปชาวปลดหรือว่ารูปไม่ระบุตัวตนเนี่ย อันนี้มันมีอยู่แล้วไง มันไม่ต้องให้ AI เจนถูกป่ะ เพราะฉะนั้นผมพอจะเข้าใจได้ว่ามันไม่ได้ใช้เยอะ แล้วงานอย่างนี้สวยไหม วิเคราะห์แบบคร่าวๆแบบเพิ่งเห็น ถือว่าเป็นงานแบบว่างานเจนที่รับได้ไหม อันนี้มันภาพเล็ก มันยังไม่เห็นรายละเอียดอ่ะ มันก็ต้องบอกว่าถ้าเห็นจากแค่ภาพเล็กๆผมว่ามันก็พอรับได้นะ แต่ว่าอันนี้ภาษาเขมรนะอันนี้เขมร เนี่ยเห็นไหมพอซูมเข้ามาเนี่ยมันว่าแปลกๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติแบบผมบอกผมเป็นคนให้ผ่าน QC นะ ขายออกไปปุ๊บโดนด่าแล้ว อันนี้โดนด่านะ หน้ากล่องมึงภาษาเฮียอะไรวะเนี่ยเห็นปะ ใช่ไหม ใช่เป็นภาษาเขมร อั อันนี้ไม่ผ่านนะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วฟีลดีเหรอฟีลกู๊ด ผมว่าโดยภาพรวมแล้วมันก็คือเรียกว่าอาร์ตไดเรกชันมันไปในทางเดียวกันไงโทนสีวิธีการออกแบบ แล้วพี่บวงรู้จักไอ้เกมซาแรมที่เขาบอกไหม มันก็เป็นเกมเหมือนแบบว่าเกมจับโกหกกันนั่นแหละ เหรอมันเล่นยังไงเนี่ยเขาทำออกมาเป็นแบบว่ามีรายละเอียดด้วยนะเขาบอกว่าไพ่ใบซ้ายเนี่ยลุงข้างบ้านบิ๊กเนี่ยส่องหารูความสามารถนะส่องหารูดูการ์ด ต้องหารูเหรอหารูทำไมอ่ะ คือการดูการ์ดบนมือคนข้างๆได้1 ครั้ง1 เทิร์น อ๋อ แล้วผู้ใหญ่บ้านบวกเนี่ยอำนาจสั่งการอันนี้คือชื่อความสามารถนะคือสั่งให้คนหยุดพูดได้1 คน อ๋อ แล้วไพ่ใบขวาเนี่ยสุราเบสเนี่ยเมาแล้วพลานอันนี้คือชื่อความสามารถนะคนที่โหวตคุณออกต้องทิ้งการ์ดหมดมืออะไรเนี่ยทิ้งการ์ดหมดมือผมก็ไม่เข้าใจพี่บอกเข้าใจไหม ก็มันเป็นอย่างที่เขาบอกแหละ มันอ้างอิงมาจากวิธีการเล่นของซาเลมเนี่ยมันคือเหมือนแบบสมมุติเล่นกัน5 คน มันเป็นเหมือนเราเป็นคนในหมู่บ้าน และในหมู่บ้านเนี่ยมันมีแม่มดอยู่1 คน แม่มดก็ต้องเหมือนฆ่าคนทุกคนหรือว่าแบบแพร่เชื้อให้ทุกคนเป็นแม่มดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมันประมาณนี้ ส่วนคนในหมู่บ้านก็ต้องหาว่าใครเป็นแม่มด แล้วก็จับไปเผา คล้ายๆแวร์วูฟรอวันหอนประมาณนั้น ผมเคยเล่นอยู่ไม่กี่อัน คล้ายแวร์วูฟมันเป็นบอร์ดเกม จับโกหกกัน แต่อันนี้คือต้องจับชาวปลดว่ามีชาวปลดแฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้านเราหรือเปล่า ก็คือเปลี่ยนจากแม่มดเป็นชาวปลดใช่ไหม ถ้ามีการ์ดนี้คุณคือฝ่ายร้ายเป้าหมายโกหกและกำจัดชาวบ้าน แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยคือผู้ไม่ระบุตัวตน คุณคือผู้บริสุทธิ์ตามหาชาวปลดตัวจริง อันนี้คือหน้าที่ของคุณ จริงๆ ถ้าเกิดว่าถามความเห็นผมนะ ผมไม่มีปัญหากับโทนสีและมูดของงานออกแบบนี้ แต่ผมจะเพิ่มการ์ดเข้าไปอีกใบหนึ่งถ้าเป็นผมคือการอะไร การ์ดโชว์กระเจียวคือถ้ามึงจับได้ใบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มึงต้องทำคือมึงยืนถกโชว์กระเจียวยาวเลยแล้วรอคนอื่นเล่นจนเสร็จ อันนี้คือการ์ดโชว์กระเจียวอันนี้การเหยียดเพศหรือเปล่าแล้วผู้หญิงเล่นยังไงก็โชว์จิ๋มไปก็เปิดโชว์จิ๋มยืนจิ๋มเปื่อยพี่ก็ต้องเปลี่ยนดิว่าเป็นแบบการ์ดโชว์อวัยวะเพศได้การ์ดโชว์อวัยวะเพศกระเจียวมันเลือกปฏิบัตินะอันนั้นคือหมายถึงว่าช่องความสามารถก็จะเขียนประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่บวงจะ QC เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนคำให้ชัดเจนมันต้องมีใบนี้มึงได้ใบนี้ปุ๊บมึงยืนโชว์กระเจียวยาวเลยมันจะไม่ใช่ซาเลมแล้วเด้ก็นี่ไม่ได้ซาเลมนี่การบิ๊กบวงหมู่บ้านไม่ระบุตัวตนพี่บวงชื่อเขาบอกอยู่ก็เรียกว่าเป็นการ์ดเกมที่น่าสนใจนะทำออกมาดีนะบรรยากาศใช้ได้แต่ว่าไม่รู้ขายราคาเท่าไหร่พี่บวงขายราคาเท่าไหร่เนี่ย1,490โหพี่บวงไม่แพงไปหรอวะ
เอาพี่พิกบอร์ดเกมโอฮาน่าขาย1,490นี่มึงดู สัตว์ งาน พี่ งาน บิ๊ก ไม่ใช่งานมึงเป็นภาษาเขมรอยู่อย่างงี้ขาย1,490โดนพี่บวงอย่างเงี้ยโดนด่าพัน QC ก่อนไง QC ก่อ อ๋อน QC แก้ก่อนนะ ถึงจะขายราคานี้ได้ เออ โอเค เข้าใจ เออ โอ้ฮาน่าโกรธกูปะเนี่ยแซวเล่นนิดๆหน่อยๆนะไปโกรธกันนะ